จะใครที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้แต่ก็มีจริงๆได้ก็คงดีขอที่ว่ายังฝันอยู่วันเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ร้องได้ช่วยกันร้องได้นะครับขี่ลมฝันที่พัดละอองปล่อยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนลูกผู้คนลูกฝันสุวรรณของเราและนี่คือประเทศไทยและสังคมไทยที่คนรุ่นเราจะต้องส่งมอบให้คนรุ่นข้างเป็นมรดกแห่งความมืดมนไร้อนาคตแต่ก็เป็นมรดกที่ท่านปฏิเสธไม่ได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางอุดมการณ์ทางการเมืองตลอดจนความขัดแย้งและความรุนแรงเราเฝ้ามองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างมันเป็นมรดกจากคนรุ่นก่อนและตกผลึกเป็นความคิดแก่คนรุ่นหลังหลักความสำคัญบนฐานประชาธิปไตยถูกชนชั้นนำบางกลุ่มเยาะหยันและประเมินค่าไว้ต่ำแล้วบัดนี้แม้แต่รูปแบบของระบอบการปกครองประชาธิปไตยก็ถูกทำลายลงเพราะการรัฐประหารกองทัพหากการเป็นไปตามเจตนาของชนชั้นนำบางกลุ่มที่ร่วมในการยึดอำนาจครั้งนี้ก็อาจคาดได้เลยว่าระบอบประชาธิปไตยจะไม่มีอนาคตอะไรเหลืออยู่ในประเทศและสังคมไทยอีกเลยวันนี้พวกท่านเผชิญกับวังวนของปัญหาทางการเมืองที่มองไม่เห็นพวกท่านนึกถึงเราในสังคมไทยมีถ้อยคำที่กล่อมเราเล็กมากมายมันเป็นคำที่ผู้ใหญ่เสี่ยมสอนและส่งมอบให้แก่คนรุ่นเราเพื่อยึดถือเพื่อสืบทอดอุดมการณ์และการพัฒนาประเทศในวันข้างหน้าคนรุ่นเราทั้งเสียใจและละอายใจที่ต้องส่งมอบมรดกที่ถูกกระทำย่ำยีจนเละเทะนี้แก่ท่านคนรุ่นเราคงไร้สติปัญญาไร้จิตใจอันกล้าแต่งพอจะรับมรดกประชาธิปไตยของคณะราษฎรและจิตติสุราเพื่อสืบทอดความดีงามของประชาธิปไตยแก่ท่านได้ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ครั้งนี้พวกเราจึงใคร่ขอขมาต่อความผิดพลาดและความอ่อนแอและความโง่เขลาของเราที่ผ่านมาทั้งหมดด้วยความหวังว่าจะได้รับอโหสิกรรมจากพวกท่านซึ่งต้องรับผิดชอบต่อมรดกที่ไร้ค่าชิ้นนี้สืบไปพวกเราขอบคุณพวกท่านด้วยใจจริงสำหรับการส่งมอบอนาคตให้แก่พวกเราเรารับรู้ได้ถึงคุณค่าของมรดกชิ้นนี้มันเต็มไปด้วยความมืดมนความรู้สึกผิดและความผิดหวังมรดกชิ้นนี้เราไม่สามารถปฏิเสธมันได้แม้จะไม่สามารถพูดได้เต็มปากเป็นคำว่าจะกอบกู้แสงสว่างให้กลับคืนมาได้อีกครั้งหรือไม่แต่เราจะทำอย่างเต็มที่ด้วยสติปัญญาและหัวใจขอเพียงพวกท่านอย่าปิดกั้นการแสดงออกซึ่งเจตจำนงของพวกเราต่อมรดกชิ้นเดียวที่ท่านส่งมอบให้เราจากนี้ไปเราจะขอรับมรดกอันทรงคุณค่านี้ไว้ในความรับผิดชอบของเราในโอกาสวันปีใหม่ครั้งนี้เราขออโหสิกรรมให้พวกท่านพวกเราเองไม่ได้โกรธแค้นต่อสิ่งที่ท่านไม่สามารถรักษาไว้ได้ให้แก่คนรุ่นหลังอย่างเราแต่เราจะรับเป็นผู้สืบทอดภารกิจการสร้างประชาธิปไตยบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความกล้าหาญและความเป็นธรรมให้งอกงามบนผืนแผ่นดินและหากคนรุ่นเรายังทำไม่สำเร็จเราเชื่อว่าเจตจำนงแห่งเสรีและเสมอภาคในคนรุ่นหลังค่ะบนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวย
ช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนเมื่อในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คนปลุกฝันสุวรรณของเรากี่ลมฝันที่พัดละอองปล่อยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเงารำพันโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คนปลุกฝันสุวรรณของเราปลุกผู้คนปลุกฝันสุวรรณของ